ามเด็กเล่นกันไหมโอเคก็ได้ไปอุ้ยว้าวขับรถมาไปเร็วตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ จะไหวไหมเนี่ยเด็กๆเรามาอยู่สี่แยกไปทางไหนดีล่ะจะไปซ้ายไปทางไหนล่ะไม่เอาไปแล้วนะแล้วไปทางตลาดกันไปแล้วโอ้ยทางตันเราไปหลบที่ไหนดีอะผักบุ้งพี่ไม่รู้เลยอะไม่รู้อ๋อไปท่อนี้ไงปะเราจะหลอกกันได้ทุกคนเหรอได้ทุกคนสิมาฝนตกขนาดเนี้ยแม่จะออกมาหาเราเจอหรือเปล่าเนี่ยพี่อังตงช่วยน้องด้วยฝนเข้าตาไหนมาไหนผักบุ้งรับใจแบบไหนหายหรือยังหายแล้ว เย้ไป โหยเราต้องหลบตรงนี้อีกนานไหมเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โหแคบก็แคบมดก็กัดยุงก็กัดเฮ้ยเต่าฝนก็ตกสงสารเต่าอ่ะ งั้นเราเต่าขึ้นมาเร็ว เมนูเอาเต่าตัวนี้เอง นี่เดี๋ยวพี่ถือตัวนี้นะโอ้โหไปทำไมมาทำไมอยู่ดีๆมาอยู่ตรงกลางแจ้งตอนฝนตกวะ เต่าน่ารักอ่ะ แปลกจัง โหยเราเอาน้องเต่าไปทำอะไรดีโอ้ย เอาไปต้มซุปกินไหม จะบ้าเหรอ พี่แค่ล้อเล่นเฉย ๆขณะที่เด็กๆกำลังอยู่ในท่อนั้น ก็มีเสียงเกิดขึ้นลมก็แรงเนี่ยแล้วจะไปหาที่ไหนเนี่ย ทางนู้นก็เป็นทางตัน แต่ว่าลมแรงมากเลยนะดูสิเราไปหลบฝนตรงนี้ก่อนดีกว่าหลบในนี้แล้วกัน เฮ้ยแม่ เฮ้ยผักบุ้ง ๆเออ ทำไมมาอยู่ในนี้ ก็ตอนแรกหนูจะพาน้องมาสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่าฝนตกหนูก็เลยพาน้องมาอยู่ในห้องแล้วก็เจอเต่าด้วยค่ะ เฮ้ยเต่า เนี่ยค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกับเต่านี้ดีล่ะ เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงไงคะ เอาไปเลี้ยงเหรอ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันก่อนนะว่าจะทำยังไงกับพวกเนี้ยแอบออกจากบ้านมาได้ยังไงเนี่ยทุกคนคะเดี๋ยวแม่นีขอไปเคลียร์กับเด็กๆก่อนนะคะส่วนเรื่องเต่าไว้รอดูคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะถ้าใครอยากดูก็กดไลค์ให้ก่อนนะคะ ตอนเนี้ยไปกลับบ้านค่ะไป ใช่ ออก ค่ะ มา คลิป ค่ะ นี้นะคะเป็นการแสดงนะคะ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่ควรออกมาตอนฝนตกนะคะ มันอันตรายนะคะแป้งกลับบ้านแล้ว